その正義呼び覚ませ命をかけて熱い風受け止めろ永遠にนักกีฬาทีมฟุตบอลได้แข่งขันกันอย่างเต็มความสามารถจนกระทั่งทีมซิลเวอร์แคสเซิลสามารถเอาชนะทีมอันดับ2ได้และเดินทางไปแข่งกับทีมดาร์กพรินซ์ซึ่งเป็นทีมอันดับ1ทีมซิลเวอร์แคสเซิลได้ออกเดินทางไปยังเมืองคิงส์เลย์แต่อิโรชิซึ่งล่วงรู้ว่าตัวจริงของแมกนัมเอสคือใครก็ได้วางกับดักเอาไว้กลางทางอีกเช่นเคยคราวนี้ได้ส่งหุ่นสังหารที่เคยอยู่หน่วยเดียวกับแมกนัมเอสสมัยอยู่ในสนามรบนั่นคือ GZมาคอยดักโจมตีทีมซิลเวอร์แคสเซิลกลางภูเขาน้ำแข็งนั่นเองเสนอตอนมิตรภาพที่ลุกโชนท่ามกลางพายุหิมะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตามแผนเป้าหมายของเราไม่เกี่ยวอะไรกับแกนี่นะฉันก็พร้อมจะทำตามคำสั่งอยู่แต่อยากจะตรวจสอบศัตรูเท่านั้นรู้กันบ้างหรือเปล่าว่าในทีมซิลเวอร์แคสเซิลมีหุ่นยนต์รบที่หายสาบสูญไปในสงคราม 434 ด้วยถ้ามีพวกเดียวกันอยู่ด้วยก็ไม่สู้หรือไงจะบ้าเหรอพวกที่หนีสงครามมาแบบนี้ฉันไม่ปล่อยไปง่ายๆอยู่แล้วฉันจะไม่ยอมปล่อยมันไปเฮ้ยที่เราเลือกแกมาเพราะแกเหี้ยมแบบนี้นี่แหละฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะอ๋อเราได้ส่งสายลับเข้าไปอยู่ในทีมซิลเวอร์แคสเซิลด้วยนะมันชื่อว่าท็อปจอยอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากมันบ้างก็ได้ท็อปจอยการนี้ก็ตามผมแล้วนะฉันกับจูทาโร่จะผลัดเวรยามบ้างทุกคนค่อยๆแบ่งน้ำมันทีละนิดอย่าให้ฮีตเตอร์ดับก็แล้วกันนะโอเคจำไว้นะใส่น้ำมันไฮเปอร์เอาไว้ให้เต็มอากาศหนาวแบบนี้ถ้าเรามีพลังงานมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เปรียบแล้วน้ำมันพิเศษเนี่ยจะทำให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วอย่าแม้นำเอสมันจะต้องแพ้เราไม่ช้าก็เร็วนี่แหละครับผมไม่จำเป็นจะต้องยืมมือสายลับอะไรนั่นหรอกนะต้องใส่น้ำมันอีกไม่งั้นดับแน่เลยเดี๋ยวก่อนพอแล้วละจ้ะเดี๋ยวท็อปจอยก็ขยับไม่ได้ไปอีกคนนึงหรอกไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรหรอกครับเป็นไงบ้างแย่แล้วครับอากาศข้างนอกหนาวมากเลยทีเดียวครับโอ้พวกเราเนี่ยคงจะแย่แล้วล่ะคราวนี้อากาศข้างนอกมันหนาวเหลือเกินยืนอยู่เฉยๆก็แข็งไปหมดแล้วครับให้นอนพักอยู่ไกลประตูสักพักก็คงจะรู้สึกดีขึ้นเหมือนเดิมมาดิสิโอ้ยสงสัยหนาวจนน้ำมันแข็งตัวละมั้งเนี่ยแย่แล้วอย่าเข้าไว้ศัตรูบุกเข้ามาแล้วมาโจมตีไม่ให้ตั้งตัวเลยครับปล่อยนะไม่มีเวลาให้เตรียมน้ำมันกันเลยนะไปแล้วนะได้ขอบคุณทุกคนนะนายอยู่ที่นี่นะทำไมนายพ่อที่นี่กับทุกคนดีแล้วคอยคุ้มครองผู้จัดการให้ดีและอย่าให้ฮิตเตอร์ดับนะโอเคเข้าใจแล้วตกลงฝากด้วยนะกี่โกงดีวะเล่นโจมตีแบบให้ตั้งตัวแบบนี้เหรอเมื่อกี้มันแค่ทักทายเท่านั้นฉันบอกแล้วไงว่าให้เวลา4 ชั่วโมงพวกแกจะเตรียมตัวหรือไม่เตรียมอะไรเลยมันก็เรื่องพวกแกเองนี่นะเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะไม่เห็นเลยไงว่าถืออะไรอยู่ฮะแมกนัมเอสกติกาไม่อยู่ว่าเราจะใช้ยานั้นเป็นเป้าหมายถ้าอยากจะช่วยผู้ที่อยู่ข้างในก็ต้องยอมสละตัวเองขวางเอาไว้ให้ดีกันแล้วกันจะเข้าก็เข้ามาเลยถ้าคิดว่ารับมือพวกเราได้ก็ลองดูสิจัดการมันเฮ้ย
เดี๋ยวจังเลยแค่นี้แล้วไม่เท่าไรหรอกนะสบายมากได้แล้วเก่งมากริวเคนโยนมาทางนี้เลยได้การแล้วเสร็จกันหยุดมันไว้หยุดมันให้ได้เดี๋ยวพวกแกจะได้รู้ประสิทธิภาพของน้ำมันไฮเปอร์แล้วมาแล้วเหรอฮะโอ้ยทุกคนอดทนเอาไว้นะมาผู้จัดการครับกลับมาเป็นไรดีกว่าครับ ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง แต่พวกคุณนอนนั่นน่ะสิ พวกนั้นไม่ชินกับการลื่นบนน้ำแข็งแล้วน้ำมันก็ยังจับตัวแข็งอีกทำให้เคลื่อนไหวลำบากด้วย แต่ทำไมน้ำมันของผู้ศัตรูถึงไม่แข็งตัวล่ะอ้าว เฮ้ยแสดงว่าผมมันใช้น้ำมันไฮเปอร์แน่ๆเลยแบบเนี้ยนะ น้ำมันไฮเปอร์เหรอ อะไรนะ ผมไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย มันเป็นเชื้อเพลิงสำหรับอากาศหนาวโดยเฉพาะยังไงล่ะโอ้นี่ใส่น้ำมันเข้าไปจนหมดเลยแล้วเนี่ย งั้นเราจำเป็นต้องใช้น้ำมันไฮเปอร์เหมือนกันนะสิ อย่าว่าแต่น้ำมันไฮเปอร์เลยน้ำมันใส่ฮีตเตอร์ยังไม่มีเลยจัดการโจมตีเป้าหมาย เผยมาแล้วเหรอ ยังไม่ใช่แค่นั้นหรอกแม่น้ เห็นหรือยังเฮ้ยไม่นะเจออาวุธนี่แล้วไม่น่าจะลุกเดินได้นี่นะเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกฉันจะต้องปกป้องคนพวกนั้นให้ได้คอยดูซิ อะไรนะไม่เข้าใจเลย คนที่ทิ้งสนามรบเอาตัวรอดอย่างแกทำไมถึง ฉันไม่ได้ทิ้งสนามรบเพื่อเอาตัวรอดสำหรับฉันแล้ว สงครามมันยังไม่จบ ไม่ต้องมาแก้ตัว แม่น้ำเอส ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันต้องไปสู้ด้วย เข้าใจเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวลูลี่จะหนาวตายหรือยังไงฮะทำไมนะทำไมพวกมันถึงลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้ทั้งที่ล้มไปตั้งหลายครั้งยังไงก็ไม่มีทางสู้เราได้อยู่แล้วนี่ ำพวกเราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะจอมไม่ได้ สิ่งที่ทำให้พวกมันมีพลังมากขนาดนี้คืออะไรกันแน่เฮ้ยเฮ้ยจะพวกนี้ แมกนัมเอส ฉันจะสู้ด้วยนะ ท็อปจอยอย่าออกมา ท็อปจอย เจ้านี่เองท็อปจอยท็อปจอยพวกเราถอยแมกนัมเอสหมดเวลาครึ่งแรกท็อปจอยมากับพวกเราสิ ทำไมฉันต้องกลับไปกับพวกแกด้วยอ่ะ คำสั่งของพวกเรามาจากสำนักงานใหญ่ของดาร์กแล้วสายลับอย่างแกจะปฏิเสธคำสั่งจากองค์การดาร์กได้ยังไงแกต้องเป็นพวกเราอยู่แล้วนี่ ท็อปจอยมากับพวกเราสิ ทำไมจะต้องไปกับพวกแกด้วยอ่ะ ฮะ คำสั่งของพวกเรามาจากสำนักงานใหญ่ของดาร์กแล้วสายลับอย่างแกจะปฏิเสธคำสั่งขององค์การดาร์กได้ยังไง เอ๊ะทับจอยเป็นสายลับเหรอ ฮะ มันยังไงกันนะสายลับของดักอะไรกันนะ
คือ ท็อปจอยนั่นเหรอ ไม่รู้สึกประหลาดใจกันบ้างเลยหรือยังไงที่ยานพวกแกเสียหายต้องร่อนลงและเราก็มาถึงที่นี่ทันทีก็เพราะมีสายลับคอยบอกทางให้ยังไง โกหกใช่ไหมทับจอย มันเป็นไปได้ยังไงอะ คือว่าผม คนอย่างทับจอยใจดีจะตายไปอะโค้ชอย่ามาแต่เงียบอยู่สิพูดอะไรสักบ้าง มันจะเป็นไปได้ยังไงกันนะทับจอยนะเหรอ ไม่มีทางหรอก ลูลี่ ทับจอยอะ ไม่พูดอะไรเลยก็เท่ากับว่ายอมจำนนต่อความจริงยังไงล่ะ เงียบอยู่ทำไมเล่าไม่พูดอะไรเลยแล้วจะรู้เรื่องได้ยังไงทับจอย มัวทำอะไรอยู่ทบจบมากับฉันดีกว่า ไม่งั้นแกจะกลับไปดาร์กไม่ได้อีกเลย ตลอดชีวิตของแก ฉันไม่กลับไปแล้ว ฉันไม่คิดจะกลับไปแล้ว แต่ว่าไงนะ อ๋ออ๋ออ๋อ ชอบทวงเวลาอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ถ้าไม่ใช้ช็อตเซอร์กิตคงไม่ทำตามคำสั่งทุกทีสินะ ฉันไม่อยากกลับไปนี่นาฉันไม่อยากกลับไป ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป ท็อปจอย อย่าแตะต้องร่างกายของมันจะต้องเป็นของพวกเรา อะไรกันนี่ จะเจ็บไปอีกนานสักแค่ไหน ช็อกเซอร์กิตยังไงล่ะ อดทนหน่อยนะ ช็อกเซอร์กิตเราเคยเห็นหุ่นยนต์ที่ต้องเจ็บปวดแบบนี้มาแล้วนี่นะหัวอามะช่วยพาหมอนี่เข้ามาในยานทีสิหัวอามะทุกคนเป็นอะไรกันหมดเนี่ย มันตบตาเรามาตลอดเวลาเลยไปถึงมันเป็นสายลับของพวกดาว สภาพความเจ็บปวดทรมานแบบนี้เหมือนกับมาร์ควินดี้ในตอนนั้นเลยนะเขาเรียกกันว่ากล่องดำกับพวกดาร์กไงล่ะ ทุกคน ตอนนั้นนายยังช่วยปกป้องฉันจากการโจมตีของดาร์กเลยไม่ใช่เหรอ ฮะริวเคน แต่ว่า แย่แล้วความหนาวเย็นไม่ได้ทำให้น้ำมันในร่างกายพวกเราแข็งตัวเท่านั้นแต่ทำให้จิตใจเย็นชาไปด้วย ก็เท่านั้นละซิว่าแคสซ์ น้ำมันไฮเปอร์น้อยลงแล้วครับ ว่าไงนะ จริงสิ เราลืมคำนวณไปเลยนะอันถอนตัว อีแซดเรายังไม่รู้แพ้ชนะกันเลย ใครบอกเลยพวกแกน่ะแข็งไปหมดแล้ว เราจะถอนตัวไปก่อน แล้วพวกแกจะได้มีชีวิตอยู่ถึงพรุ่งนี้ยังไงล่ะ ท็อปจอย ท็อปจอยนายทำอะไรของนายอ่ะ แล้วทุกคนรู้แล้วว่าฉันคือสายลับ แล้วฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงล่ะ ทับจอย บายบายครับผู้จัดการ ผมจะไม่ลืมความมีน้ำใจของผู้จัดการเลยอ่ะ แกคิดว่าแค่นี้จะจบหรือยังไง อย่ามาขวางในหน้าเจาหมูอ้วน ไม่เหร หยุดนะหัวเมื่อหยุด บายบาย ต้องไม่ใช่แน่ๆทับจอยจะเป็นสายลับของพวกดาวได้ยังไง จะต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลย เป็นไปไม่ได้หรอก อีตายสิ แต่ฉันท่าน เชื่อใจหมอนั่น เอ๊ะ ฉันก็เชื่อใจท็อปจอยเหมือนกัน หมอนั่นเริ่มรู้จักเสียสละทุกอย่างเพื่อการต่อสู้เพียงลำพังซะด้วย ไหนลองบอกมาสิว่ามันใช้โปรแกรมอะไรกันคำสั่งแบบไหนที่ทำให้ทีมซิลเวอร์แคสเซิลเอาชนะทีมอื่นได้มากขนาดนั้น ไม่มีโปรแกรมอะไรสักหน่อย แล้วพลังของพวกมัน ที่โดนเราโจมตีจนล้มตะกี้ครั้ง แต่ก็ยังลุกขึ้นได้ พลังนั้นมาจากไหน
ทุกคนรักทีมซิลเวอร์แคสเซิลมันก็เท่านั้นเองอ่ะเขามีความรัก อะไรกันนะ ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ถ้าแค่นั้นมันจะแปรรูปเป็นพลังงานได้ยังไง แกไม่มีทางเข้าใจหรอกหัวใจของทุกคนก็คือพลังงานไงเล่า เฮ้ย อ้อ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  ใหญ่แล้วใหญ่แล้วทับจอยหนีจากที่คุมขังแล้วครับ ว่าไงเนอะ เออนี่มันน้ำมันไฮเปอร์นี่นะแล้วไอ้นี่เองพวก GZ ถึงได้เคลื่อนไหวรวดเร็ว แล้วก็น้ำมันไม่จับแข็งตัวที่ถอนตัวเมื่อกี้เพื่อจะเติมเชื้อเพลิงนะสิดีละฮะเฮ้ยอะไรอ่ะนี่มันเครื่องอะไรอ่ะ นั่นคือเครื่องกำเนิดความเย็นยังไงล่ะ อ๋อแกใช้เครื่องนี้ทำให้เกิดพายุหิมะเองเหรอเนี่ยสกปรกที่สุด นี่จะเป็นสายลับให้ฝ่ายตรงข้ามเลยแล้วแกจะเอาน้ำมันไฮเปอร์ไปทำอะไรกันแน่ ครับเฮ้ยแค่นี้เราทนได้อยู่แล้วตายโอ้โอ้ อืม เราต้องกลับไปทีมซินเวอร์ น่าสนุกนี่นะแกคิดว่าถ้ากลับไปตอนนี้พวกมันจะรับแกเข้าเป็นพวกอยู่อีกเหรอ ฮะ ฉันจะกลับไปซิลเวอร์แคสเซิล เจ้าโง่เอ้ยกว่าจะถึงซิลเวอร์แคสเซิลแกต้องแข็งตายซะก่อนแล้ว ท็อปจอยกำลังกลับไปหาพวกแกนะ ว่าไงนะ แต่ร่างกายอ่อนแอขนาดนั้น สงสัยต้องแข็งตายกลางทางซะก่อนแน่ แล้วแกมาบอกพวกเราทำไม ๆ มันตั้งใจกลับไปหาพวกแกจริงๆนะ ว่าแต่พวกแกเถอะคิดจะรับสายลับกลับไปเป็นพวกหรือเปล่า มันทรยศเราแล้วครั้งก็ไม่จำเป็นต้องไปช่วยมันแล้ว มันต้องเอานี่ไปให้แมกนัมแล้วก็ให้ทุกคนโอ้ยขยับไม่ไหวแล้ว จริงสิ ถ้าใช้นี่แล้วก็ไม่ เราต้องเอาไปให้พวกแมกนัมนี่นะต้องเอาไปให้ทีมซิลเวอร์ไม่ไหวแล้วแฮะ สงสัยจะมาได้แค่นี้แหละโอ้ยเรานี่น่าสมเพชจริงๆเลย ท็อปจอย ทุกคนไม่ใช่สิหูแววแน่ๆเลย ทุกคนจะมารับเราได้ยังไงวงจรควบคุมเคลื่อนไหวของเราไม่ไหวแล้ว อดทนไว้หน่อยท็อปจอย เชื้อเพลิงแข็งตัวหมดเลย ตื่นเร็วสิท็อปจอยไม่ได้ยินหรือไงท็อปจอย ฮะ ทุกคน เราจะพานายกลับไปเดี๋ยวนี้นะท็อปจอย นี่วงจรของฉันคงฝันไปใช่ไหม ไม่ใช่ฝันแล้วครับจอยเราต้องขอโทษนายด้วยนะ พวกเรานี่ใช้ไม่ได้จริงๆเลยทุกคนตัวจริงเหรอเนี่ย ก็ใช่ตัวจริงเสียงจริงถามได้ นี่ทุกคนออกมาตามหาฉันเหรอเนี่ยแมกนัมนี่ไง นี่น้ำมันไฮเปอร์นี่นะ อุตส่าห์มาให้พวกเราเลย ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมพวกมันถึงยอมช่วยหมอนั่น แมกนัม อืม ฉันมีเรื่องขอร้องนะ ว่ามา ช่วยถอดช็อคสกิลในตัวฉันออกให้หน่อยได้มา แน่ใจเหรอเราจะกลับไปดาร์กอีกไม่ได้แล้วนะ แน่ใจสิที่ฉันจะกลับไปก็มีแต่ซิลเวอร์แคสเซิลเท่านั้นแหละ งั้นก็ตกลง กลับไปแล้วจะถอดให้ทันทีเลยนะ